สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่อง Awards ประจำปี 2025 นะครับวันนี้เนี่ยเรามากันในหมวด Hair Care ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้มาคนเดียวเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเส้นผมประจำช่องอีกท่านหนึ่งติดภารกิจนะครับกำลังปักหัวคนไข้อยู่นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าตลาด Hair Care เป็นตลาดที่โตเร็วมากเลยนะครับด้วยความที่ว่าวงการสกินแคร์กับเมคอัพเนี่ยก็มีความพัฒนาขึ้นเยอะมากหลายๆบริษัทเขาก็เริ่มจะนำเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมาใช้ใน Hair Care ด้วยผู้บริโภคเองก็มีความตระหนักเช่นเดียวกันนะครับว่าปัญหาอย่างผมร่วงผมบางรังแคผมมันไดเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นปัญหาโลกแตกไม่แพ้กับปัญหาผิวหนังบนหน้าเลยแล้วปีที่ผ่านมาเองเนี่ยอิงกับเชิร์ตก็ร่วมพัฒนา Hair Care กันหลายสูตรมากๆเลยนะครับได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญนักวิจัย R&D นะครับคนขายสารแล้ว2คนเนี่ยก็ขยันอ่านงานวิจัยกันมากๆเลยนะครับได้ทดลอง Hair Care มากมายเลยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็มีหลายตัวที่อยากจะมาแนะนำที่พวกเราได้ลองในปีที่ผ่านมาแล้วคิดว่าเฮ้ยมันดีมากเลยเดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็นหมวดปัญหาหนังศีรษะมันรังแคผมร่วงจากรากนะครับแล้วก็ผมแตกหักหรือว่าร่วงจากปลายเส้นถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าผู้ชนะหมวดแรกในวันนี้นะครับก็คือหมวดหนังศีรษะมันหรือว่า oily scalp สำหรับใครก็ตามที่เจอผมโกลว์เล่นแสงเองจนไม่กล้าลูบตัวแรกนะครับอันนี้เคยพูดถึงมาก่อนแล้วบนช่องนี้ก็คือตัว L'Oreal Professional Scalp Advanced ราคา950 บาทสำหรับ300 ml คือจะบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ L'Oreal Professional นะครับก็จะเป็นแบรนด์สำหรับเส้นผมโดยเฉพาะแตกต่างจากแบรนด์ L'Oreal ที่ขายในซูเปอร์นะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะมี lab เฉพาะสำหรับการวิจัยเรื่องเส้นผมเลยใช้ส่วนผสมที่มีงานวิจัยสนับสนุนค่อนข้างเยอะเลยนะครับสิ่งที่ชอบที่สุดของตัวนี้นะครับคือส่วนผสมเขาเนี่ยมีแค่15 ตัวเท่านั้นเป็นอะไรที่หาได้ยากมากเลยในกลุ่ม Hair Care นะครับเหมาะกับคนที่มีหนังศีรษะแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายนะครับเพราะว่าส่วนผสมยิ่งน้อยเนี่ยโอกาสในการแพ้ก็ยิ่งต่ำแต่ในความน้อยนี้เนี่ยจริงๆเขามีส่วนผสมที่สำคัญอยู่หลายตัวเลยส่วนผสมที่ชอบที่สุดในนี้เนี่ยก็คือ salicylic acid นะครับเป็นส่วนผสมตัวแรกเลยนะครับที่อิงจะมองหาสำหรับแชมพูหนังศีรษะมันเพราะว่าเขาเป็นกรด oil soluble หรือว่าเป็นกรดที่ชอบน้ำมันเขาก็จะไปกระจุกอยู่บริเวณของหนังศีรษะที่มีน้ำมันเยอะนะครับสามารถช่วยลดความมันส่วนเกินแล้วก็ลดโอกาสการอุดตันของรูขุมขนได้ด้วยนะครับส่วนตัวเนี่ยอิงพบว่าแชมพูที่ใช้ส่วนผสมตัวนี้จะสามารถช่วยคุมความมันของหนังศีรษะระหว่างวันได้ดีซึ่งบอกเลยว่าอิงเนี่ยเป็นคนที่มีหนังศีรษะมันมากนะครับคือสระผมทุกเย็นถ้าเกิดสระเช้าเย็นได้ก็คือจะสระแล้วแต่ว่าผมมันจะแห้งเกินไปนะครับอิงเลยเป็นคนที่ชอบ salicylic acid ในแชมพูมากแล้วตัวนี้เนี่ยเขาใช้สารทำความสะอาดตัว sodium lauryl sulfate นะครับตัว SLES ใส่มาคู่กับตัว coco betaine เพื่อช่วยลดความแรงนะครับจากการลองใช้นะอิงว่าเป็นคอมโบที่ทำความสะอาดขจัดความมันได้ดีมากโดยที่ไม่ได้ทำให้เส้นผมแห้งตึงจนเกินไปเชื่อเลยว่าหลายๆคนจะมีคำถามนะครับว่าถ้าเกิดเราทำให้หนังศีรษะมันแห้งตึงเนี่ยมันจะมันขึ้นกว่าเดิมในระยะยาวไหมจริงๆมีพอดแคสต์อันนึงนะครับที่อยากให้ทุกคนไปลองฟังมากจากผู้เชี่ยวชาญชื่อว่าดร. Helene นะครับอิงชอบคอนเทนต์ของเขามากๆเลยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เส้นผมนะครับที่มี PhD ในการทำแชมพูโดยเฉพาะเลยเขาอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดที่ทุกคนต้องเลิกเชื่อได้แล้วขอไม่ลงรายละเอียดลึกมากนะครับแต่ว่าสรุปแบบสั้นๆแล้วกันว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะผลิตซีบัมหรือว่าความมันออกมาทุกครั้งที่มันเซนส์ได้ว่าหนังศีรษะหรือว่าผิวหนังด้านบนเนี่ยขาดความมันอยู่แต่มันจะผลิตออกมาในปริมาณเท่าเดิมทุกครั้งเพื่อทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปสมมติว่าเราขจัดความมันออกไปในปริมาณ x ร่างกายก็จะสัมผัสได้นะครับว่ามันหายไปเท่ากับ x เขาก็จะผลิตออกมาเท่ากับ x เพื่อทดแทนไม่ใช่ x บวก1หรือว่า x บวก2นะครับแปลว่าสระผมทุกวันหรือว่าสระผมด้วยสารทำความสะอาดที่ขจัดสิ่งสกปรกได้หมดจดมากๆเลยเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าหัวเราจะมันขึ้นในระยะยาวเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไปโพสต์ของดร. Helene ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับผู้ชนะคนต่อไปนะครับก็คือ Dr. Bio Sea Salt Relaxing Shampoo 790 บาทสำหรับ750 ml Dr. Bio เนี่ยเป็นแบรนด์เวชสำอางที่ทำมาสำหรับทั้งครอบครัวนะครับคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือ Skin Care หรือว่า Hair Care ที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องซับซ้อนขอให้มีตัวที่วิจัยสนับสนุนเยอะๆนะครับแล้วที่สำคัญก็คือใช้ได้สำหรับทุกเพศทุกวัยและราคาคือย่อมเยาวมากสำหรับปริมาณที่ได้จากการลองใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันก็ทำความสะอาดได้ดีมากๆเลยนะครับโดยที่ไม่ทำให้เกิดความแห้งตึงจนเกินไปเขาจะใช้ส่วนผสมของ Sea Salt หรือว่าเกลือทะเลนะครับทางแบรนด์เคลมว่าตัวนี้สามารถช่วยดูดซับความมันแล้วก็สิ่งสกปรกได้สามารถช่วยลดความอับของหนังศีรษะได้ด้วยนะครับเหมาะกับคนที่หัวมันง่ายแบบอิงสุดๆในนี้เนี่ยเขาใส่ salicylic acid มาให้ในเปอร์เซ็นต์สูงด้วยถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะประมาณ 0.5 ถึง 1นะครับอย่างที่บอกเลยนะครับกรดตัวนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยในการช่วยลดความมันของหนังศีรษะได้แล้วก็เขามี prebiotic complex ที่เป็นสิทธิบัตรของทางบริษัทด้วยเป็นอาหารของแบคทีเรียตัวดีๆนะครับที่จะสามารถช่วยคืนสมดุลให้กับหนังศีรษะช่วยโปรโมทแบคทีเรียที่ทำให้หนังศีรษะเนี่ยมีความมันน้อยลงในระยะยาวนะครับตัวนี้เขาจะใส่เมนทอลมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา
ใช้มันก็จะเย็นๆหนังศีรษะส่วนตัวเองชอบนะรู้สึกว่ามันสดชื่นมากๆเลยแล้วก็สบายหัวแต่ตัวนี้ล่าสุดก็คือเข้าไปดูในช็อปนะครับมันโซลเอาท์ไปเรียบร้อยไม่รู้ว่าแบรนด์เขาจะเติมสต็อกเมื่อไหร่นะครับยังไงก็ลองทักไปถามแอดมินดูได้ต่อไปนะครับเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่อิงมาค้นพบในปีนี้ที่รู้สึกว่าทำให้ชีวิตของคนหนังศีรษะมันคนนี้เนี่ยดีขึ้น100ล้านเท่าคือการใช้ micellar water ที่มีส่วนผสมของเพก6นะครับเป็นตัวที่ช่วยทำความสะอาดแล้วก็ลดความมันได้แต่เอามาเทใส่ขวดสเปรย์แบบนี้นะครับเป็นขวดสเปรย์ที่ละอองละเอียดนะครับสดชื่นฟูแบบว่าเย็นสบายหนังศีรษะมากดีนะเอาโลโก้ออก ดีที่เอาโลโก้ออกไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าทายอินสินค้าเวลาใช้เนี่ยอิงก็จะสเปรย์ลงไปในบริเวณที่มันแบบมันมากๆนะครับหรือว่าอาจจะสเปรย์ลงบนทิชชู่ก็ได้แล้วค่อยๆซับๆนะครับกลไกการทำงานของ surfactant ใน micellar water อย่างเช่นเพก6เนี่ยเขาก็จะมีหัวที่ชอบน้ำมันแล้วก็หางที่ชอบน้ำโอ้หัวเนี่ยมันก็จะไปจับกับพวกความมันส่วนเกินบนหนังศีรษะได้นะครับเพื่อทำให้หัวเนี่ยเบาสบายลงระหว่างวันประเด็นมันมาจากการที่อิงหัวมันมากคือบางทีอยู่ไม่ถึงตอนเย็นเนี่ยมันก็มันจนเกินไปต้องเอาอะไรซับเมื่อก่อนก็จะพยายามหาพวก dry shampoo มาใช้แหละแต่ว่าแพ้กระจายเลยเพราะว่า dry shampoo ส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยเขาจะอัดน้ำหอมมาเยอะมากเลยนะครับมีส่วนผสมที่เพิ่มโอกาสในการแพ้การระคายเคืองสูงมากพอปรับมาใช้พวกไมเซล่านะครับอย่างเช่น Bioderma ฝาแชมพูตัวนี้ที่เขาไม่มีน้ำหอมแล้วก็ส่วนผสมน้อยมากก็เลยตอบโจทย์มากๆเพราะว่าไม่แพ้ไม่ระคายเคืองแต่จริงๆถ้าเกิดใครงบจำกัดเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องไปถึงขั้น Bioderma ฝาแชมพูก็ได้นะครับเพก6เนี่ยสามารถหาได้ใน micellar ที่ราคาย่อมเยาหลายเจ้าเลยหมวดต่อไปนะครับเป็นหมวดที่เหมาะกับใครที่ใส่เสื้อดำแล้วมักไม่มั่นใจนะครับเหมือนศีรษะหิมะโปรยนั่นก็คือหมวดรังแคหรือว่า dandruff นั่นเองทบทวนแบบเร็วๆนะครับว่ารังแคมันเกิดจากอะไรรังแคเนี่ยเขาจะเกิดเวลาที่มีการหลุดลอกของเซลล์ผิวบนหนังศีรษะของเรามากจนเกินไปเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีภาพจำนะครับว่ารังแคเนี่ยมันจะต้องเกิดเวลาที่หนังศีรษะชั้นแห้งแน่ๆเลยมีความเชื่อว่าห้ามนั่งใต้แอร์เย็นๆห้ามนอนห้องแอร์เย็นห้ามสระผมทุกวันไม่งั้นรังแคจะแย่กว่าเดิมความจริงก็คือมันตรงกันข้ามนะครับรังแคเนี่ยมักจะเกิดเวลาที่หนังศีรษะของเรามันจนเกินไปตั้งหากเพราะความมันเนี่ยเป็นอาหารของเชื้อราตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า Malassezia จริงๆเราสามารถพบน้องได้ในผิวหนังหรือว่าหนังศีรษะของเราอยู่แล้วแหละแต่น้องเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้ดีเป็นพิเศษเลยเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความมันเยอะเพราะตัว Malassezia เนี่ยเขาจะย่อยน้ำมันหรือว่าซีบัมและปล่อยสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า oleic acid ออกมาซึ่งในกระบวนการนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองการอักเสบนะครับแล้วก็ทำให้หนังศีรษะเนี่ยเป็นรูใช่แล้วครับเป็นรูเต็มไปหมดเลยพอเกิดรูขึ้นเนี่ยร่างกายของเราก็จะผลิตเซลล์ผิวหนังออกมาเพิ่มนะครับเพื่อพยายามจะอุดรูพวกนี้และการผลิตเยอะจนเกินไปนี่แหละจึงนำไปสู่รังแคตัวหนึ่งที่ติดโผทุกปีนะครับยังไม่มีใครค้นได้เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยราคาเขาคุ้มค่ากับปริมาณที่ได้ก็คือตัว Vichy Durcast Anti Dandruff Shampoo ราคา550 บาทสำหรับ200 ml นะครับส่วนผสมหลักในการช่วยขจัดรังแคในนี้เนี่ยก็คือตัว Selenium Sulfide จริงๆประวัติของส่วนผสมตัวนี้มันน่าสนใจมากๆเลยนะครับทุกคนในทางการแพทย์เนี่ยใช้มาหลาย10 ปีแล้วนะครับเพื่อรักษาอาการอย่างเช่น Seborrheic Dermatitis หรือว่าเซฟเดิมแล้วก็ Tinea versicolor ด้วยหลังจากนั้นเนี่ยถึงเริ่มมีการปรับมาใช้ใน hair care หรือว่าหมวดเครื่องสำอางกลไกของเขาเนี่ยทำได้2อย่างพร้อมๆกันเลยนะครับอย่างแรกก็คือเขาสามารถช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของตัว Malassezia ได้อย่างที่2นี่ก็คือช่วยชะลอการผลัดตัวของเซลล์ผิวหนังทำให้ไม่เกิดเป็นพวกขุยที่หลุดร่วงออกมาเป็นรังแคที่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับส่วนตัวเนี่ยเองจะไม่ได้ใช้ Selenium Sulfide ทุกวันนะคือไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรที่จำเป็นต้องใช้ทุกๆวันเหมาะกับช่วงเวลาที่มีรังแคเท่านั้นนะครับแล้วก็อาจจะใช้เมนเทนแค่อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเท่านั้นก็พอในวันที่ไม่ได้ใช้เนี่ยค่อยปรับเป็นสูตรแชมพู everyday use ที่มีความอ่อนโยนลงไปหน่อยแต่ Vichy เนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะครับในการบาลานซ์สูตรให้มันไม่ได้รุนแรงจนเกินไปจริงๆตัวเนี้ยถ้าเกิดใครอยากจะใช้ทุกวันก็อาจจะใช้ได้อยู่นะครับคือเขาไม่ได้แรงเหมือนกับแชมพูในโรงพยาบาลที่ใช้ Selenium Sulfide รักษารังแคนะครับก็จะไม่ได้ทำให้ผมแบบแห้งกรอบจนเกินไปจริงๆจะบอกว่าตัวเนี้ยเขาใช้ conditioning agent เยอะมากเลยนะใช้แล้วผมลื่นนุ่มเบามากๆเลยไหนๆพูดถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับจริงๆเราไม่สามารถพูดถึงตัวช่วยหมดรังแคได้เลยถ้าเกิดไม่ได้พูดถึงส่วนผสมตัวนี้นั่นก็คือ ketoconazole 2% สามารถหาได้เฉพาะในร้านขายยาหรือว่าในโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับจริงๆเป็นสารที่เริ่มต้นชีวิตมาในฐานะยาช่วย systemic antifungal ถูกพัฒนามาในช่วงยุค 1970 นะครับก่อนที่เขาจะค้นพบว่าเฮ้ยมันสามารถใช้บนผิวหนังแล้วก็หนังศีรษะได้ด้วยนะทุกวันนี้เนี่ย ketoconazole กลายเป็น gold standard หรือว่าตัวที่วิจัยสนับสนุนน่าจะเยอะที่สุดแล้วสำหรับรังแคเพราะว่าเขาไม่ได้แค่ลดตัวเชื้อนะครับแต่เขาไปยับยั้งการสร้างตัว ergosterol ด้วยเป็นโครงสร้างสำคัญของผนังเซลล์ของตัว Malassezia นั่นเองพอเชื้อเนี่ยมันไม่สามารถสร้างผนังเซลล์
ได้เนี่ยระบบเขาก็จะพังจากภายในเลยก็คือเรียกได้ว่าเป็น anti fungal แบบค่อนข้างแรงเลยนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบเกี่ยวกับตัว ketoconazole เนี่ยก็คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีวิจัยใหม่ๆออกมาชี้เหมือนกันนะครับว่าเขาอาจช่วยลดฮอร์โมนที่ทำให้เกิดผมร่วงได้ด้วยเป็นเหตุผลที่แพทย์ผิวหนังแล้วก็เส้นผมหลายๆคนเนี่ยจะเริ่มมาแนะนำ ketoconazole แชมพูให้ใช้กับคนไข้ที่มีผมร่วงด้วยโดยเฉพาะคนที่มีทั้งผมร่วงแล้วก็ทั้งรังแคเลยผู้ชนะตัวต่อไปนะครับก็คือตัว Labo H Hair Loss Care Hairline Ampoule ราคาประมาณ500 กว่าบาทสำหรับ15 ml จริงๆเขาโฆษณาสิ่งนี้ว่าช่วยลดผมร่วงนะแต่ว่าพอมาใช้เองแล้วก็ดูส่วนผสมเนี่ยเองรู้สึกว่าเขาน่าจะเหมาะกับรังแคมากกว่าซะอีกเขาใช้ส่วนผสมที่เรียกว่า Pyroxone Olamine นะครับ Pyroxone Olamine เนี่ยเขาจะไม่ใช่สารที่แรงถึงขั้นยาแต่ก็ไม่ได้อ่อนถึงขั้นไม่เห็นผลนะครับที่น่าสนใจคือเขาเป็น Active ที่น่าจะเป็น Generation ใหม่กว่าพวก Ketoconazole หรือว่า Selenium Sulfide ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้เพนพอยท์ที่ว่าอยากได้ผลแต่ว่าไม่อยากให้หนังศีรษะระคายเคืองถ้าย้อนประวัติไปดูนะครับตัว Pyroxone Olamine เนี่ยเขาจะถูกพัฒนาขึ้นมาในยุโรปหลายๆคนในวงการจะรู้จักน้องในชื่อ Octopyrox นะครับเป็นชื่อทางการค้าของบริษัทแม่ Clariant เป็นหนึ่งในบริษัทขายสารตัวท็อปของโลกเลยสิ่งนี้เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็น anti fungal นะครับหรือว่าสารที่สามารถช่วยขจัดเชื้อราได้กลไกของเขาเนี่ยก็คือจะไปจับกับเชื้อตัว Malassezia โดยเฉพาะแต่ไม่รบกวนเซลล์ผิวหนังมนุษย์จนเกินไปเป็นเหตุผลที่เขาสามารถจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องสำอางได้เป็นส่วนผสมที่อิงคิดว่าเหมาะกับคนที่มีรังแคระดับเบาถึงปานกลางและคนที่มีหนังศีรษะแพ้ระคายเคืองง่ายไม่สามารถที่จะใช้พวก ketoconazole ได้นะครับบทต่อไปนะครับสำหรับใครที่มีหนังศีรษะที่ไม่สามารถที่จะฉุดรั้งเส้นผมเอาไว้ได้สระผมที่ไรสงสารแม่บ้านเพราะอะไรท่อระบายน้ำตันเนาะ โหดร้ายมากหมวดผมบางหรือว่าผมร่วงจากรากนั่นเองนะครับผู้ชนะตัวแรกเนี่ยจริงๆราคาแรงเหมือนกันนะแต่ว่าวิจัยเนี่ยต้องให้เขาเลยคือทำถึงมากก็คือตัว Shiseido Sublimic Adenoviral Volume Serum นะครับถ้าสังเกตดูนะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามักจะไม่ได้เลือกสินค้าหรือว่าส่วนผสมตามเทรนด์เหมือนกับเกาหลีอเมริกาหรือว่ายุโรปเขาจะเลือกเพราะมีงานวิจัยรองรับจริงและถ้าไม่มีเนี่ยเขาก็จะทำเองนึกออกไหมเวลาคนญี่ปุ่นน่ะเขาหมกมุ่นกับอะไรสักอย่างปลูกองุ่นก็ต้องปลูกให้ลูกใหญ่โตที่สุดพอมาถึงวงการสกินแคร์เนี่ยเขาก็เลยทำสุดทำถึงเหมือนกันในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยเขาจะโฟกัสกับพวกคาเฟอีนเพปไทด์สารสกัดจากพืชต่างๆที่ช่วยลดผมร่วงญี่ปุ่นเนี่ยเขาทุ่มแรงทุ่มใจทุ่มกายทุ่มเงินไปกับส่วนผสมตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะเดโนซีนถ้าเกิดลองเสิร์ชเปเปอร์ของอะเดโนซีนใน PubMed หรือว่า Database งานวิจัยอะไรก็ตามเนี่ยจะเห็นว่ามีแต่งานวิจัยญี่ปุ่นขึ้นมาทางนั้นเลยนะครับเขาศึกษามานานมากในบริบทของการช่วยลดผมบางนะครับโฟกัสกับการพาเส้นผมเนี่ยกลับมาสู่ระยะการเติบโตหรือว่าระยะ anagen และทำให้เส้นผมที่งอกขึ้นมาใหม่เนี่ยมีความหนาขึ้นได้จริงตัวนี้เนี่ยเขามี clinical trials จากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะครับในคนที่มีปัญหาผมบางแบบกรรมพันธุ์งานวิจัยเนี่ยผมว่ามันสามารถไปเพิ่มสัดส่วนของเส้นผมเส้นใหญ่และกระตุ้นการทำงานของ dermal papillae cells นะครับเป็นศูนย์บัญชาการของรากผมนั่นเองและชิเซโดเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในบริษัทผู้นำเลยนะครับที่ลงทุนกับวิจัยของอะเดโนซีนเยอะมากในแง่ของการใช้จริงเนี่ยตัวนี้เป็นเซรั่มที่เนื้อบางเบามากเลยนะครับเป็นน้ำที่ระเหยเร็วมากเพราะว่าเขาใส่แอลกอฮอล์มาช่ำส่วนตัวเองชอบมากเลยนะเพราะว่ามันทำให้เนื้อมันระเหยเร็วอะไม่หนักไม่เหนอะหนังศีรษะเลยนะครับโดยเฉพาะคนแบบอิงที่ผมมันเร็วมากเนี่ยจะปลื้มมากเอาจริงๆเลยเนี่ยอยากรณรงค์ให้พวกแบรนด์ฝรั่งบางแบรนด์นะครับที่ส่วนผสมเขาดีมากแต่เนื้อหนักเพราะว่าไม่กล้าใส่แอลกอฮอล์กันลองเปิดใจดูนะครับผู้บริโภคอาจจะกลัวแต่ว่าถ้าผู้ผลิตไม่กลัวตามเนี่ยสิ่งที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะดีมากๆก็ได้เพราะว่านักเคมีทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแอลกอฮอล์ไม่ใช่ส่วนผสมที่น่ากลัวโดยเฉพาะถ้าเกิดใส่มาในปริมาณที่เหมาะสมข้อควรระวังอย่างเดียวของตัวนี้นะคือน้ำหอมค่อนข้างเยอะนะครับใครที่มีประวัติแพ้น้ำหอมก็ควรจะใช้อย่างระมัดระวังพูดถึงเนื้อหนักผมฟีบผมแฟบผมสนิทกับหนังศีรษะเป็นเพื่อนสนิทเลยผู้ชนะตัวต่อไปนะครับคือ The Ordinary Multi-Peptide Serum for Hair Density คือเป็นเซรั่มที่เป็น love hate relationship กับอิงมากเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนที่หนังศีรษะมันง่ายอยู่แล้วเนอะตัวนี้ก็คือไม่ช่วยเลยนะครับเนื้อมันหนักมันเหนียวมันเยิ้มไปหมดเลยแต่เห็นผลจริงแล้วก็ส่วนผสมจริงๆงานวิจัยแน่นจริงนะครับต้องให้เขาจริงๆพูดไปเยอะมากแล้วในช่องนี้นะครับก็ขอไปแบบเร็วๆแล้วกันเนอะตัวนี้เขาก็มีทั้ง Capixyl Redensyl Procapil นะครับมี Anagen Bicapil Caffeine อีกคือตัวจึ้งๆทั้งวงการรักษาผมร่วงเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ในที่นี้แล้วนะครับถ้าอยากดูรีวิวเต็มๆก็สามารถไปกดดูได้ในคลิปเก่าๆของอิงเลยนะครับแต่ล่าสุดทุกคนอิงไปเจอแบรนด์หนึ่งมาเป็นแบรนด์ไทยแบบเล็กๆเล็กจริงๆนะครับคือแบบอันนี้คือส่วนผสมทำถึงมากอยากให้โลกรู้จักนะครับแล้วก็เขาไม่ได้จ้างนะนี่คือไม่ได้รับเงินมาเพื่อโปรโมทสิ่งนี้ในวันนี้นะครับเคบุนะครับกับตัว 8x Defense Hair Scalp Serum โอเคทุกคนลองฟังดูนะว่าส่วนผสมเขามันครบขนาดไหนมี Redensyl Capixyl แล้วก็ Procapil เหมือนกับในตัว The Ordinary เลยนะครับแล้วในนี้ใส่มา 3% 0.5% กับ 3% ตรงตามงานวิจัยด้วยแต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับมีเยอะมากมี Adenosine นะครับเหมือนกับในตัว Shiseido ตัวนี้เลยแต่ในนี้ใส่มาเป็นรูปแบบ Encapsulate ด้วยนะครับ 2.5% ช่วยให้ตัวนี้มันสามารถปลดปล่อยได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ซึมเข้าหนังศีรษะ
ษะได้ดีขึ้นด้วยมีคาเฟอีนรูปแบบไลโปโซมห่อหุ้มไขมันพิเศษอีก 2% เป็นการช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ทำให้หนังศีรษะเนี่ยได้สารอาหารครบยิ่งขึ้นเมลาโทนินก็มานะครับตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลยทำให้เส้นผมเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในระยะการเติบโตหรือว่า anagen phase ได้มากยิ่งขึ้นเด็กหน้าห้องจริงคนเดียว มาในราคา890 บาทสำหรับ30 ml นะครับแล้วก็เนื้อไม่หนักหัวด้วยเป็นเนื้อเซรั่มบางเบานะครับเหมาะกับคนหนังศีรษะมันตัวนี้คือให้เป็นแบบตัวท็อปในใจของเซรั่มผมร่วงในปีนี้เลยแบรนด์ไทยทำถึงมากนะครับตัวสุดท้ายสำหรับผมร่วงผมบางนะขอเป็นอาหารเสริมแล้วกันนะครับเพราะตัวนี้คุณฟิยอนเซ่นะครับคือไม่สามารถหยุดพูดเกี่ยวกับตัวนี้ได้เลยเนอร์คินนะครับเป็นหนึ่งในซัพพลีเมนต์สำหรับผมบางที่มีวิจัยมายาวนาน30 กว่าปีเขาใช้แนวคิดที่เรียกว่า proteoglycan replacement therapy อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆแบบเห็นภาพเลยนะครับคือเขาเป็นเหมือนกับโครงนั่งร้านกับสัญญาณสั่งงานที่อยู่รอบๆรากผมของเรานั่นเองทำหน้าที่แบบว่าผมเราเนี่ยควรจะงอกต่อควรจะแข็งแรงควรจะอยู่ได้นานแค่ไหนปัญหาคือเมื่อเราอายุมากขึ้นหรือว่ามีผมร่วงแบบกรรมพันธุ์เกิดขึ้นเนี่ยสารกลุ่มนี้มันก็จะลดลงนะครับทำให้ผมเนี่ยฝ่อเล็กลงแล้วก็ร่วงง่ายขึ้นเนอร์คิดเนี่ยเขาก็เลยตั้งโจทย์ว่าเราจะเติมตัว proteoglycan กลับมาได้ยังไงเขาก็ไปสกัดสารตัวนี้มาจากปลาใต้ทะเลลึกจดเทรดมาร์คชื่อว่า Marilex นะครับเป็นตัวที่เขาสามารถเรียนแบบตัว proteoglycan ของร่างกายของเราได้เป็นตัวที่เชิญเขาก็แนะนำให้หลายๆคนทานนะครับเขาก็มีหลายสูตรนะครับมีทั้งสูตรสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงสามารถลองไปศึกษาดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับก็เริ่มทานมาได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วแต่จริงๆถ้าจะเห็นผลดีนะครับเขาแนะนำว่า4 เดือนขึ้นไปถ้าดีเนี่ยเดี๋ยวจะมารายงานผลให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับละครับมาถึงหมวดสุดท้ายนะครับหมวดสำหรับคนที่ผมแห้งเสียจนขาดหลุดร่วงกลางเส้นนะครับอันนี้ไม่ใช่ร่วงที่รากนะครับแต่ว่าร่วงที่กลางเส้นเลยต้องเข้าใจก่อนว่าเส้นผมของเราเนี่ยมันจะมีชั้นในแล้วก็ชั้นนอกเนี่ยเราเรียกว่า cuticle ส่วนชั้นในเราเรียกว่า cortex เวลาที่เราพูดถึงผมที่ขาดหลุดร่วงกลางเส้นเนี่ยเราจะพูดถึงผมที่มีความเสียหายมาไม่ว่าจะจากการโดนน้ำเยอะๆจนมีความบวมการโดนดึงแรงๆนะครับการที่โดนความร้อนจัดๆหรือว่าการฟอกด้วยเคมีแรงๆทำให้ชั้น cuticle และชั้น cortex เนี่ยมันมีความเสียหายเกิดขึ้นซึ่งในการที่เราหา hair care ที่ดีมาใช้เนี่ยเราจะต้องหาที่สามารถช่วยได้ทั้ง2แง่นี้เลยนะครับจะบอกว่าความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่เห็นเนี่ยคือคนเนี่ยมักจะหาสินค้าหรือว่าส่วนผสมที่ช่วยได้แค่ cortex หรือว่าช่วยได้แค่ cuticle ตัวหนึ่งที่อิงได้ลองใช้ในปีที่ผ่านมานะครับซื้อเองใช้เองไม่ได้รับสปอนเลยเนี่ยก็คือตัวขาวค้อทะเลพู coconut and avocado intense hair mask ราคาแค่150 กว่าบาทสำหรับ180 ml นะครับส่วนผสมฮีโร่ในนี้ก็คือน้ำมันจากมะพร้าวเป็นหนึ่งในน้ำมันธรรมชาติที่ดีที่สุดสำหรับการบำรุงเส้นผมเพราะเป็นตัวที่เขาจะสามารถช่วยสมาน cuticle ได้ดีมากถ้าเกิด cuticle ด้านนอกของผมเนี่ยเสียหายนะครับมันจะทำให้ผมมีความลื่นความเงาน้อยลงเพราะถ้าลองจินตนาการภาพดูนะครับชั้นเนี้ยมันจะเหมือนกับเป็นกระเบื้องหลังคาที่มันจะอยู่แบบทับซ้อนกันแบบนี้พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดกระเบื้องมันโดนทำลายนะครับไม่ว่าจะด้วยความร้อนความเย็นมลภาวะเคมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะทำให้หลังคาเนี้ยไม่เรียบเนียนเกิดความไม่สวยงามเกิดความไม่เงาความแห้งแตกกระด้างจนในบางกรณีเนี่ยสามารถทำให้ผมเนี่ยขาดหลุดร่วงได้เลยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มส่วนผสมที่เรียกว่า conditioning agent นะครับจะเป็นตัวที่สามารถช่วยเคลือบกระเบื้องด้านบนทำให้เขาเนี่ยกลับมาปิดแล้วก็กลับมาเรียงตัวได้แบบสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นส่วนตัวนะครับอิงจะมีวิธีใช้ตัวนี้2แบบแรกก็คือลงที่ปลายผมที่มีความแตกหักก่อนที่จะสระผมนะครับตัวน้ำมันเนี่ยมันจะช่วยเคลือบเส้นผมแล้วก็ลดสิ่งที่เราเรียกว่า hydro fatigue คือป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยมันเข้ามาในเส้นผมมากจนเกินไปเพราะอย่าลืมว่าน้ำเนี่ยแหละเป็นหนึ่งในตัวการเลยนะครับที่ทำให้ผมบวมแล้วก็แตกหักได้ง่ายหรือว่าจะใช้หลังจากสระผมเสร็จก็ได้เหมือนกันนะครับลงก่อนหรือว่าหลังใดผมเพื่อป้องกันจากความร้อนแล้วก็ป้องกันไม่ให้เส้นผมเนี่ยมันแตกหักมากกว่าเดิมนอกจากนี้นะครับในตัวนี้เขาก็มีสิ่งที่เรียกว่า hydrolyzed keratin อยู่ด้วยตัวนี้แหละคือตัวที่จะช่วยชั้น cortex หรือว่าชั้นด้านในเส้นผมได้อย่าลืมว่าเส้นผมของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ตายแล้วนะครับเวลาโปรตีนในเส้นผมเนี่ยมันถูกทำลายไปมันไม่ได้เหมือนผิวของเรานะครับที่จะสามารถสร้างโปรตีนใหม่ๆขึ้นมาทดแทนสิ่งที่ตายไปแล้วเพราะฉะนั้นวิธีเดียวเลยนะครับก็คือการเติมโปรตีนใหม่ๆกลับเข้ามาในเส้นผมให้ได้แต่ต้องเป็นตัวที่ซึมผ่าน cuticle เข้าไปในชั้น cortex ให้ได้ด้วย hydrolyzed keratin เนี่ยเป็นโปรตีนหน่วยย่อยเขานำไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับมีงานวิจัยสนับสนุนว่าสามารถเข้าไปใน cuticle ได้จริงเข้าไปทดแทนโปรตีนในชั้น cortex ของเราที่อาจจะสูญหายไปได้นะครับส่วนผสมสุดท้ายที่ชอบมากๆเลยก็คือตัว benhen trimonium chloride ไหนใครเวลาสระ
ผมเสร็จเนี่ยรู้สึกว่าผมมันติดกันเป็นแพรเคยรู้สึกไหมแบบมันติดกันเป็นก้อนๆแยกไม่ออกอ่ะมันเกิดจากการที่เส้นผมของเราเนี่ยมีประจุลบมากจนเกินไปทำให้เส้นผมเนี่ยมันติดกันแยกกันไม่ออกเลยนะครับสามารถนำไปสู่การแตกหักได้ส่วนผสมตัวนี้เนี่ยมันก็จะเข้าไปเติมประจุบวกทำให้เส้นผมเนี่ยคลายตัวกลับมานุ่มลื่นแยกตัวออกจากกันได้นะครับเวลาที่เราเป่าผมเนี่ยมันจะได้ไม่เสียดสีกันจนเสียหายผู้ชนะตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Dove Elastin Long and Thick Conditioner ราคาแค่139 บาทแต่ว่าได้ตั้ง350 ml เลยนะครับปีนี้รู้สึกว่าจะเป็นปีที่แล้วนี่เองนะครับที่เขาออกไลน์นี้มาซึ่งมีสูตรประมาณ10สูตรได้เวลาเดินเข้าไปในซูเปอร์เนี่ยจะเห็นว่ามันมีหลายชื่อหลายเวอร์ชันมากๆตอนแรกเนี่ยเองนึกว่าสูตรมันน่าจะเหมือนกันหมดเลยน่าจะเปลี่ยนแค่ active ingredient ตัว2ตัวเท่านั้นแหละสรุปว่าจริงๆอ่ะมันต่างกันประมาณนึงเลยนะหลังจากที่ยืนพลิกหลังกล่องอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับสรุปได้ว่าต้องเป็นสูตรนี้เท่านั้นทุกคนแคปหน้าจอเอาไว้นะครับเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยไม่ได้ใช้สารกันบูดกลุ่ม MI เป็นกลุ่มที่คนมักจะแพ้บ่อยนะครับซึ่งบางตัวในไลน์นี้เขาใช้ตัวนั้นแล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรที่มีเอโมไดเมทิโคนด้วยซึ่งบางสูตรเนี่ยไม่มีเอโมไดเมทิโคนเนี่ยเป็นหนึ่งในส่วนผสมโปรดตลอดการของอิงใน hair care นะครับถ้าจะซื้อ conditioner หรือว่า mask อะไรก็ตามเนี่ยต้องมีส่วนผสมตัวนี้เป็น conditioning agent ที่มีความสามารถพิเศษกว่าเพื่อนหนึ่งในสาเหตุที่คนคิดสูตรแล้วก็ลูกค้าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบซิลิโคนใน hair care เท่าไหร่เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาอาจจะติดผมได้ดีเกินทำให้ใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยผมมันหนักแล้วก็ฟีบลงนะคะโดยเฉพาะใครที่มีผมเส้นบางๆแบบอิงเนี่ยถ้าเกิดใช้ซิลิโคนมากไปจะรู้สึกว่าผมฟีบแล้วบางอันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามันก็ล้างออกยากเหมือนกันนะทำให้เวลาเรายิ่งใช้ทุกวันเนี่ยมันก็จะยิ่งเกาะติดผมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสะสมมากขึ้นไปอีกยิ่งทำให้ผมฟีบหัวหนักนะครับเป็นไมเกรนเมื่อยไหล่นะคะแบก แบกซิลิโคนหัวแบกซิลิโคนเอาซิลิโคนเอาไว้ตรงส่วนอื่นของหน้าเถอะค่ะตรงนี้แรงมากแต่ฟังดีๆเอโมไดเมทิโคนเนี่ยเขาเป็นซิลิโคนพิเศษเพราะว่าเขามีประจุบวกลองนึกถึงแม่เหล็กทุกคนถ้าเกิดบวกเจอบวกเป็นยังไงมันก็จะผลักตัวเองออกจากกันใช่ไหมแปลว่าถ้าเกิดเอโมไดเมทิโคนตัวไหนมันเกาะอยู่บนเส้นผมของเราอยู่แล้วเนี่ยเราเติมเพิ่มมันก็จะผลักอันใหม่ๆออกไปเรื่อยๆนะครับทำให้ไม่เกิดสิ่งที่เราเรียกว่า over conditioning หรือการสะสมของซิลิโคนทับถมกันเยอะจนเกินไปนอกจากนี้เนี่ยประจุของเอโมไดเมทิโคนเนี่ยเขาจะพุ่งตรงไปแค่เฉพาะจุดของเส้นผมที่มีความเสียหายเท่านั้นแล้วเวลาเขาเกาะเส้นผมปุ๊บเนี่ยเขาจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า cross link ก็คือเขาจะเกาะติดกันเพื่อสร้างฟิล์มที่แข็งแรงซึ่งวิจัยชี้ว่าการเกาะติดนี้เนี่ยมันอยู่ได้นานมากสระผมเกิน20ครั้งนะครับก่อนจะสลายตัวออกจากกันคือเป็นซิลิโคนตัวเต่งก็ว่าได้และนี่ก็คือผู้ชนะทั้งหมดของ Best Hair Care พลิกหลังกล่องประจำปี 2025 นะครับก็เป็นปีที่ถือว่าน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับสำหรับ Hair Care แล้วคิดว่า 2026 เนี่ยน่าจะมีอะไรออกใหม่มาที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ลองตัวไหนแล้วหรือว่าชอบตัวไหนอยากลองตัวไหนก็มาคอมเมนต์ให้พวกเราฟังกันได้เลยนะครับหรือใครได้ลองใช้อะไรปีที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเลยก็มาแชร์ให้ฟังได้เช่นกันอยากให้รีวิวตัวไหนเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์บอกได้ด้วยไหนๆเปิดปีใหม่แล้วนะครับใครอยากจะให้อิงแล้วก็ทีมงานเนี่ยรีวิวตัวไหนเพิ่มเติมนะครับหรือว่าทำคอนเทนต์แนวไหนปีนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลย Hair Care Skin Care อาหารเสริมวล็อกท่องเที่ยวได้ไหมไม่ได้ค่ะเอ็นเจ็ดน้อยมากเลยค่ะไม่มีใครดูเลยค่ะ Epic Universe 10,000 วิวแล้วตอนนี้เอาอะไรมาไม่มีคนดูอุตส่าห์นึกว่าปีนี้จะได้หนีพนักงานไปเที่ยวบ้างแบบข้ออ้างว่าไปถ่ายวล็อกที่ไหนได้ไม่มีคนดูยังไงก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย